ไปเริ่มกันที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะหลังจากมีการโจมตีตอบโต้กันไปมาระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลโดยเมื่อวานนี้ค่ะอิสราเอลตอบโต้ไปยังอิหร่านที่เมืองอิสฟาฮานล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าที่อิรักเนี่ยเกิดเหตุระเบิดขนาดใหญ่ในฐานทัพอิรักซึ่งได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านมีการสันนิษฐานว่าผู้โจมตีมาจากฝั่งสหรัฐนั่นเองกองกำลังระดมพลของอิรักซึ่งเป็นแนวร่วมของกลุ่มติดอาวุธในอิรักนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านออกแถลงการค่ะว่าฐานบัญชาการของตนเองที่ฐานทัพคาซูห่างจากแบกแดดไปทางใต้ประมาณ50 กิโลเมตรถูกโจมตีด้วยระเบิดขนาดใหญ่เมื่อช่วงดึกของวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยการระเบิดเกิดขึ้น2ระลอกนะคะแล้วก็มีความเสียหายรวมถึงมีผู้บาดเจ็บขณะนี้เหตุการณ์นี้อยู่ในช่วงของการสอบสวนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าสหรัฐนั้นอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์แต่ว่ายังไงก็ตามทางกองบัญชาการกลางของสหรัฐออกมาโพสต์ใน X ตอบโต้ว่าสหรัฐไม่ได้ทำการโจมตีทางอากาศในอิรักรายงานดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะนอกจากนี้อิสราเอลก็ออกมาบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แม้ว่าในแถลงการจะไม่ได้แจ้งถึงการเสียชีวิตแต่ว่าแหล่งข่าวใน PMF นะคะบอกว่าการโจมตีนั้นมุ่งเป้าไปที่สำนักงานใหญ่ของกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านมีผู้เสียชีวิต1 รายบาดเจ็บอีก8 รายทางด้านอัลฮะดาดช่องข่าวการเมืองของซาอุดิอาระเบียมีรายงานเหมือนกันค่ะว่าการโจมตีนั้นดำเนินการโดยเครื่องบินไอพ่น F-35 3 ลำทั้งนี้นะคะจากรายงานการโจมตีทางอากาศมีขึ้นในขณะที่นายกโมฮัมเหม็ดชีอะห์อัลซูดาของอิรักเสร็จสิ้นภารกิจเยือนสหรัฐซึ่งได้มีการหารือรวมถึงแผนการถอนทหารของสหรัฐแล้วก็พันธมิตรออกจากประเทศในส่วนของ PMF นะคะเริ่มต้นจากการเป็นกลุ่มติดอาวุธซึ่งหลายกลุ่มเนี่ยมีความใกล้ชิดกับอิหร่านต่อมาได้รับการยอมรับว่าเป็นกองกำลังรักษาความปลอดภัยอย่างเป็นทางการของอิรักขณะที่กลุ่มต่างๆใน PMF มีส่วนร่วมในการโจมตีด้วยจรวดและโดรนต่อกองกำลังสหรัฐในอิรักและซีเรียอยู่หลายเดือนเลยทีเดียวพร้อมกับบอกว่านี่เป็นการตอบโต้สงครามในฉนวนกาซาของอิสราเอลแต่ก็ได้หยุดการโจมตีไปแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะที่สหรัฐในช่วงมกราคมมีการโจมตีเป้าหมายในอิรักและซีเรียหลายครั้งเช่นกันค่ะขณะที่การโจมตีครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในอิหร่านนะคะทางอิหร่านเองก็ยังคงหลีกเลี่ยงการกล่าวหาอิสราเอลถึงการโจมตีครั้งนี้นะคะโดยนายฮอสเซนอามิรับดอราเฮียนรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านให้สัมภาษณ์กับ NBC News ของสหรัฐระหว่างกำลังเข้าร่วมการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การโจมตีโดรนที่บินขึ้นไป 2-300 เมตรก่อนที่จะถูกยิงตกสิ่งนี้เป็นเหมือนของเล่นของลูกๆมากกว่าไม่ใช่โดรนทั้งนี้เรายังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่ามีความเชื่อมโยงเรื่องนี้กับอิสราเอลแต่ทางการกำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่นอกจากนี้นะคะเขายังบอกต่อด้วยว่าอิหร่านไม่ได้วางแผนที่จะตอบโต้ตราบใดที่อิสราเอลไม่มีการกระทำใหม่ๆที่ขัดต่อผลประโยชน์ของเราก็จะไม่มีปฏิกิริยาใหม่ๆเกิดขึ้นแต่หากอิสราเอลดำเนินการอย่างเด็ดขาดต่ออิหร่านและสิ่งนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วก็จะตอบสนองทันทีและสูงสุดและจะทำให้พวกเขาเสียใจแต่ถ้าไม่เราก็เสร็จแล้วก็เราก็ได้ข้อสรุปแล้วสำหรับวงจรความรุนแรงล่าสุดระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่1 เมษายนที่ผ่านมาเมื่ออิสราเอลทิ้งระเบิดอาคารสถานทูตอิหร่านในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียสังหารนายพล2 คนและเจ้าหน้าที่5 คนในกองกำลังพิทักษ์การปฏิบัติอิหร่านกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านด้านอิหร่านทำการตอบโต้ในอีก2 วันต่อมาโดยเปิดการโจมตีทางทหารโดยตรงต่ออิสราเอลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะด้วยการยิงขีปนาวุธและโดรนมากกว่า300 ลูกซึ่งการโจมตีดังกล่าวไม่ได้สร้างความเสียหายอย่างมีนัยยะสำคัญเพราะถูกสกัดไว้เกือบทั้งหมดมีเพียงฐานทัพอากาศเนวาทิมเท่านั้นที่ได้รับความเสียหายไปบางส่วนนอกจากนี้นะคะทางรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านยังพูดถึงประเด็นที่ว่าการโจมตีดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นคำเตือนว่าอิหร่านสามารถโจมตีไฮฟาและเทลอาวีฟได้เราสามารถกำหนดเป้าหมายไปที่ท่าเรือเศรษฐกิจทั้งหมดของอิสราเอลอย่างไรก็ดีเส้นสีแดงของเรานั้นเป็นพลเรือนเราจะมีการมุ่งเป้าไปที่การทหารเท่านั้นและสำหรับการโจมตีครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในอิหร่านนั้นก็ดูเหมือนจะมุ่งเป้าไปที่ฐานทัพอากาศอิหร่านใกล้กับเมืองอิสฟาฮานที่อยู่ลึกเข้าไปภายในประเทศแต่ก็ไม่ได้โจมตียุทธศาสตร์ใดๆและไม่ได้สร้างความเสียหายที่ใหญ่หลวงขณะที่ทางการอิสราเอลนะคะก็ยังคงไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้แต่ว่านายตามาลาบินโนวิช
อดีตเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหรัฐก็แสดงความเห็นว่าอิสราเอลพยายามเปรียบเทียบในความจำเป็นของการตอบสนองเพื่อที่จะไม่เข้าสู่วงจรของการกระทำและการตอบโต้ที่จะบานปลายอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะนักวิเคราะห์ก็มองนะคะว่าดูเหมือนทั้งสองฝ่ายเนี่ยพร้อมที่จะลดความรุนแรงจากการโจมตีที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์นะคะจูเลียน บาร์นส์ ดาร์ซี่ค่ะผู้อำนวยการโครงการตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือของสภาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแห่งยุโรปได้แสดงความคิดเห็นกับสำนักข่าว AFP ค่ะบอกว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายพยายามออกจากวงจรที่บานปลายกันอยู่ในปัจจุบันโดยอิสราเอลดำเนินการโจมตีอย่างจำกัดมากนะคะเพื่อแสดงการตอบโต้การโจมตีของอิหร่านเองก็รีบจัดการกับเหตุการณ์เพื่อไม่ให้ถูกบังคับว่าต้องตอบโต้กลับอีกขณะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะท่านผู้อำนวยการมองว่าไม่ต้องการทำสงครามโดยตรงคือบานดาซี่ก็เตือนเหมือนกันนะคะแม้ว่าเราเนี่ยกำลังออกจากวงจรที่ทวีความรุนแรงในปัจจุบันก็ตามแต่ว่าสงครามในระดับภูมิภาควงกว้างยังคงอยู่และร้อนแรงกว่าที่เคยโดยความตึงเครียดบนพรมแดนเลบานอนอิสราเอลระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านยังคงอยู่ในระดับที่สูงรวมถึงการที่อิสราเอลจะเปิดการโจมตีครั้งใหม่ในราฟาด้วยค่ะส่วนสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะหลังจากที่มีการตอบโต้กันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะคะโดยฝั่งอิสราเอลเนี่ยล่าสุดมีการตอบโต้กลับไปยังฝั่งอิหร่านเมื่อวานนะคะที่มีการโจมตีมาก่อนหน้านี้เป็นข่าวที่เรารายงานในช่วงสงกรานต์ก็เป็นข่าวใหญ่ตอบโต้กันไปมาทางกระทรวงต่างประเทศนะคะก็มีการติดตามสถานการณ์แล้วก็ประเมินสถานการณ์พร้อมกับมีการแนะนำประชาชนด้วยนะคะตามที่มีรายงานเมื่อวันที่ 19 ก็คือเมื่อวานนี้นะคะที่มีการพัฒนาการของเหตุการณ์นายปานปรี ผิทานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็ได้มอบให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีการจัดประชุมทางไกลกับเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟที่กรุงที่ประเทศขออภัยค่ะที่ประเทศอิสราเอลนะคะแล้วก็กรุงเตหะรานกรุงอัมมานเพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดรวมถึงการเตรียมการอื่นๆที่เกี่ยวข้องตอนนี้ยังไม่มีรายงานว่ามีคนไทยที่ได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ยังไม่มีรายงานทั้งคนไทยในอิหร่านและอิสราเอลที่มีการบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยขณะนี้สถานการณ์มีความเสี่ยงค่ะที่จะมีการพัฒนาแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ก็เลยขอแจ้งเตือนคนไทยบางคนขออภัยคนไทยบางส่วนนะคะงดในการเดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวรวมถึงเฝ้าระวังสถานการณ์แล้วก็ติดตามประกาศของทางการท้องถิ่นด้วยโดยเฉพาะประกาศจากสถานเอกอัครราชทูตไทยทุกแห่งนะคะนอกเหนือจากนี้กระทรวงต่างประเทศหารือกับสถานเอกอัครราชทูตทั้ง2แห่งก็มีการประสานเป็นทางการที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมกรณีฉุกเฉินหากว่ามีความจำเป็นต้องอพยพช่วยเหลือคนไทยสถานทูตจะแจ้งให้ทราบต่อไปตอนนี้ถ้าพี่น้องคนไทยต้องการคำแนะนำหรือการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเนี่ยติดต่อได้นะคะที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวิฟประเทศอิสราเอลแล้วก็มีสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานด้วยก็ให้หมายเลขเอาไว้ด้วยค่ะ